ความหลากหลายผสมผสานความแตกต่างอัตลักษณ์การรวมกลุ่มของภูมิภาคเข้มแข็งผลิดอกออกผลและใบแสดงสถานะความเป็นหนึ่งเดียวชบาสีแดงหรือบุหงาราตรีดอกไม้ประจำชาติมาเลเซียถิ่นกำเนิดประเทศจีนไม้พุ่มขนาด 1-3 เมตรใบรูปไข่กว้างปลายแหลมเรียวขอบจักหรือเรียบดอกมี5กลีบออกตามซอกใบใกล้ปลายยอดก้านดอกยาวเกสรตัวผู้เป็นหลอดยาวสีเหลืองยื่นกลางดอกชาวมาเลเซียถือว่าสีแดงของกลีบดอกตัวแทนความกล้าหาญและ5กลีบหมายถึงหลัก5ประการแห่งความเป็นชาติปรัชญาเสริมสร้างความเป็นปึกแผ่นและความอดทนกล่าวคือเชื่อมั่นในพระเจ้าจงรักภักดีต่อสุลต่านและประเทศรัฐธรรมนูญเป็นสิ่งสูงสุดปฏิบัติตามกฎหมายและสุภาพเอื้อเฟื้อมีคุณธรรมซ่านชวาซ่านยะวาหรือซิมปอดอกไม้ประจำชาติบรูไนถิ่นกำเนิดประเทศมาเลเซียไม้พุ่มสูง 5-10 เมตรแตกเป็นกอใบใหญ่ยาวสีเขียวเป็นมันดอก 5-6 กลีบสีเหลืองสดออกที่ยอดตรงข้ามโคนก้านใบกลีบดอกสีเหลืองของซ่านชวาบานเต็มที่และสีเขียวของใบสัญลักษณ์การพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศผลหมายถึงการลงทุนเพื่อมุ่งสู่ความเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจดอกซ่านชวายังถูกใช้เป็นภาพประกอบในธนบัตร1ดอลลาร์ของประเทศบรูไนอีกด้วยแวนด้ามิสโจควิมดอกไม้ประจำชาติสิงคโปร์ลูกผสมระหว่างแวนด้าฮุกเคอเรียนาและแวนด้าเทเรสประเภทไม่แตกกอค้นพบโดยมิสแอกเนสโจควิมใบกลมยาวทรงกระบอกซ้อนกันต้นสูงข้อห่างมีรากอากาศกลีบดอกชั้นในบิดจนผิวด้านหลังชนด้านหน้ากลีบชั้นนอกสองคู่ครึ่งบนสีชมพูอมม่วงครึ่งล่างม่วงอ่อนปากกว้างคล้ายพัดสีม่วงอมชมพูจนเข้มตัดกันกับสีเหลืองอมส้มตรงกลางบานตลอดปีปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมได้ดีเสมือนประเทศสิงคโปร์ที่แสวงหาความเจริญก้าวหน้าและความรุ่งเรืองมั่งคั่งไม่หยุดยั้งมุ่งมั่นสู่ความสำเร็จแม้ต้องเผชิญกับอุปสรรคหนักหนาสาหัสลำดวนดอกไม้ประจำชาติกัมพูชาถิ่นกำเนิดประเทศแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ไม้ยืนต้นขนาดเล็กถึงขนาดกลางแผ่กิ่งก้านสาขาให้ร่มเงาตลอดปีลำต้นเรียบใบเดี่ยวยาวรีผิวบนสีเขียวเข้มล่างสีเขียวนวลดอกเดี่ยวสีเหลืองนวลกลีบหนาแข็งซ้อนสองวงวงละ3กลีบวงในโค้งจดกันคลุมเกสรกลิ่นหอมเย็นเวลาค่ำเป็นไม้มงคลสกุลหนึ่งซึ่งชาวกัมพูชามักเปรียบกับหญิงสาวนิยมนำชื่อมาตั้งเป็นชื่อลูกสาวรวมทั้งในวรรณกรรมและบทเพลงประดู่ดอกไม้ประจำชาติพม่าไม้พื้นเมืองประเทศพม่าไม้ผลัดใบขนาดใหญ่ลำต้นตรงเรือนยอดเป็นพุ่มทรงกลมหรือเจดี
ปลือกสีน้ำตาลแตกตามยาวกิ่งก้านทอดลงต่ำใบประกอบแบบขนนกดอกออกเป็นช่อตามใบใกล้ยอดกลีบดอกสีเหลืองทองกลีบรองดอกสีเขียวกลิ่นหอมชาวพม่าถือว่าดอกประดู่เป็นสัญลักษณ์ความแข็งแรงทนทานวัยหนุ่มสาวความรักและดอกไม้สำคัญใช้ในงานประเพณีและพิธีกรรม